ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะลิซ่ามาเองนะคะคนไหนคะคนไหนทุกคนเลยทุกคนจองไปลิซ่าหมดนะคะโอ้โหแล้วน้องแบ็คพิงค์